โอ้ถึงเตะมาแล้วคนละสี่บริจาคมาได้ปะไม่ดีชนใช่ไหมถือคือกันต้องมีหอยพร้อมปลาแก้วตะแกนเรืองเกียวทางแมงใหม่พร้อมก็ได้ประมาณถ้วยหนึ่งราคา1 เดือนเสาร์พอได้อยู่ได้กินครั้งแรกของปีเลยอยากแห้งอะดิแต่ผมมีเวลาจะไปจับหากไปจับคืนนี้สบายดีพี่น้องเมื่อนี้ได้โอกาสมาตึกแห่ฝนตกลายมือแล้วพี่น้องเอ้ยไปทางใดบ่ได้พอดีอยู่ในบ้านก็มี2 ศพนะ2 งานเฮือนดีนั่นเลยบ่ได้ไปทางใดแต่ว่าหาก็แล้วมื้อนี้นะแล้วงาน2 ศพ2 งานอยู่บ้านนะหาก็แล้วมื้อนี้ว่าสิไปป่าไปดงพัดพายุเข้าลมแน่ก็เลยพักอยู่บ้านก่อนคลิปก็อยากได้อาหารก็อยากกินแต่ว่าเฮาก็เพื่อความปลอดภัยของเฮาก็บ่กล้าไปใช้เบิ่งตอนนี้น้ำน่ะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยไหลแฮงพายุเข้านะและเห็นทางพุ่นแซลมอนว่าน้ำท่วมหน้าเรียบร้อยแล้วหากระดำแล้วก็น้ำท่วมบัดนี้มื้อนี้มากับเบาพาง2 คนสบายดีเบาพางสบายดีไปได้แป้งแล้วเราบอกสุดครับแป้งแล้วแต่ก็ยังบ่ทันไปเอาเพราะว่าน้ำท่วมไปบ่ได้ถ้าน้ำลงมาอีกเลยพี่น้อยตกบนมือบนคืนตกนักๆนี่แม่น2 มื้อกับ2 คืนแบบบ่หยุดบ่เศร้าเลยตกตลอดหาตึกแห่ก่อนเอ้าไปสิตึกให้เจ้าเบิ่งเจ้าเป็นตะกอให้มาลองบุพี่น้องเอ้ยดนแล้วบ่ได้ตึกแห่นี่บ่ฮู้ว่ายังสิมานหรือบ่มันก็ได้กินบ่มันก็บ่ได้กินกินฮอดอยู่จะเข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ยพี่น้อง FC นำในช่วงนี้ก็บ่เฮียงก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อพี่น้องเห็นอันเกิดสงครามระหว่างไทยกับเขมรจะได้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยคันว่าเกิดสงครามกับแบบนี้แหละพี่น้องมันก็มีผลเสียหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเครื่องคองรวมทั้งเป็นทหารไทยก็เสีย7 รายแล้วบางวันนี้นะติดตามข่าวตลอดเลยเป็นห่วงอยู่เด้อจะได้แบบนี้โอ้ยมานบ่มานโอ้ถึกอยู่เลย3 แต้มปัสการระวังลุดระวังปฏิทรง3 โตคือเก่าเสร็จ
หลุดเลยปะ ตัวใหญ่เลยก็ตัวน้ำเลือด กูว่าคือตัวแก่วะ มองตะกิดบนดูเต็มถังเลยเดินครับสดมันเต็มมันเลยเดินสีมานหรือบุมันรอบที่3แล้วโบถือก็ตับปั๊บเลยเถอะนึ่งกันเลยบ่ได้เต้หลุดแล้ว ลีลาปลากระป๋องนอนยังอยู่บ้านนี้ถึกซีโตนี่อาจารย์มาแล้วพอได้ปีกมาเดียวขี้เหือเอาขี้เหือตึกมันขักกว่าจะประสการมาแล้วพอได้ปีงเลยปลาขับคลองก็ถือยังในบาดเดียวสุดคุมเลยถึงยัง เดี๋ยวไปตำเอาหินจอดเลยครบ ยังอีกเลยปล่อยป่ะปลาสมิธ ประเดี๋ยวมกตัวหน่อยนะ
ตัวบ่ดอกโอ้ยทำไมถูกไหมโอ้ทำไมสุดทางกันมันนั่งเดินเรียงปลอกเลยเย้ยพลอนเตรียมโอ้ยมีแต่ไม้ตายแล้วมุดแหงตอนนี้ตึกแห่ไปทั่วพวกก็ขอบคุณแห่คลองตะพุตะพืออยู่เท่านั้นตึกยากตึกได้แต่มองนี่แต่ว่านั่นนี่โดนเถื่อคือตอนเขาตึกกับตอนนำขึ้นกับแซลมอนกับจอนนี่ตอนนั้นแหละโดนถึกเถื่อบางบาทก็เป็น10บางบาทก็2-3โตแต่ว่าบ่ไหวมันหนาวกลับกันน้องพังเนาะไปบ่พังก็หาก็ใส่สโลมมามื้อนี้พี่ลึกอลีไปริบุซาวจนใส่สโลมบ่ได้ตายแล้วทางนี้อาจจะบริใส่แล้วเพราะว่าก็เจาะเอาก็จะขุดเอาเจาะเอามาละดินนะครับนำขึ้นตอนนี้เริ่มลงเลยคนเสาตกแล้วก็ลงโอ้โหถึกแล้วไปหายามไปหาเบิ่งใหม่ไม่เหือกมันนั่นก่อนอย่านำทับไปไปเลยไม่เลยบ่ต้องย่านเนี่ยแต่พอเราไปทางใดกันเนี่ยมันมีครัวไม่เรียบร้อยแล้วว้าน่ะดำแล้วน้ำท่วมมีปลาอะไรกันตึกบ่บ่ยันตึกเนี่ยใครจะไปน้ำลงเสียงรีบบักรีบน้ำลายเลยทั้งลายทั้งแหงนำเป็นตะยานอยู่ด้วยนะน้ำขึ้นเต็มเลยนะน้ำแบบเขาจะปล่อยเคลื่อนแหงมันเลยไหลแหงบริจาคมาได้ปะชนใช่ไหมถือคือกันต้องมีหอยพร้อมปลาแก้วมันดากับจำปลาเราส่วนปลาระวังได้นำลายแห้งเลยแห้งเลยไปเบิ่งใหม่ก่อนพี่น้องใหม่บางนี่แบบมัดใบโอ้โหว่ามันเป็นยังไงแล้วมันยังไม่ทันได้เขาออกจะเชื่อเบิ่งจะถึงหรือเปล่ามีปลาโยกกล้วยปลาจังนี่ที่ใส่นี่ แก้ว ปลาโยกกล้วย
กุ้งกุ้งทะเล ปลากุ้งทะเลเป็นมาปะ กุ้งทะเลมาจันมาอาช่วมนี่ปลานี่กับพอถืออยู่นี่กุ้งยามว่างผัดพายุปีนี้น่ะพ่นดีอะไรมีแต่พ่นตกตลอดนะไปทางใดไปใส่กันยากเรือก็ยังบ่ทันประกอบแล้วมาไม่เรือก่อนจักเป็นอย่างไรเลยแต่ว่านำบางไว้ในดีสุดแล้วนำไหลบ่แหงผู้ว่าอย่าพุ่นเลยคือเห็นอยู่ว่าให้ว่าง2-3 มื้อก่อนอันนี้มีแต่เวียกกับเวียก มื้ออื่นกับบริยูบ้านอีกแล้วมื้ออื่นดิอย่าละเห็นอยู่นะมัดไว้อยู่เห็นอยู่3 แผ่น มองนี่นำมันไหลบ่แหงก็เลยมามัดไว้อยู่พี่มองอื่นน่ะนำไหลแหงเบื้องน้ำนี่ทรงสิถึกเลยตึกเบ็ดตึกมองตึกเบ็ดใส่มองตึกแห่นี่แต่ว่ามันบ่ค่อยถึกปานใดสิได้เข้านาแซลมอนนะหากระดำไปแล้ววังมือวันที่22บ่22ประมาณนี้แหละดำแล้วนะมื้อนี้วันที่27หากันแล้ว4-5 มื้อปัดฝนตกพายุเข้าน้ำท่วมหมดแต่เมื่อวานนี้ ปีนี้3 เทื่อตกกาก็จะได้กินข้าวนาหรือบ่แล้วก็เป็นห่วงพี่น้องพังไทยจะได้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องพังไทยเด้อเฮาเบิ่งแล้วก็ฮุดฮู้พี่น้องเอ้ยทางพุ่นน้ำไหลแห้งเลยทางพุ่นบ่พังตึกเบ็ดตึกแห่จักสิได้หรือบ่ตึกแล้วล่ะบ่ตึกเป็นอยู่บ่ โอ้ตายแล้วตายเดี๋ยวนี้ก็เป็นตั้งแต่ปลูกมันแล้วบ่มีเวลาได้มาเบิ่งสวนแต่ว่างามอยู่ได้ปีนี้นะแต่ว่าสู้ปีกายนี้บ่ได้เพราะว่าปีกายนี้ปลูกเดือน5ปีนี้ปลูกเดือน6ปลูกเดือน5คือกันแต่ว่าคือท้ายเดือนประมาณนี้คือว่าเบิ่งเท่านี้ก็บ่ติดซ้ำบ่ติดก็บ่ได้มาเบิ่งซ้ำบ่ได้มาแซมมาหยังมันงามอยู่พี่น้องเอ้ยจักสิได้เท่าใดแล้วปีนี้บัดแล้วจึงมาเบิ่งมาแซมก่อนบ่มีเวลาได้มาเบิ่งมันซ้ำมีแต่ไปทางอื่นเบิ่งวันนี้ก็ปอจะยังอีหยาบ่ได้เอาออกพวกอันตอมันนี่ปีนี้น่ะดุดงามกว่าปีกายนี่แต่ว่ามันนี่บ่งามสู้ปีกายนี่ปีนี้เขาเฮ็ดเป็นเส้นเลยปีกายนี่แบบเฮ็ดแบบเส้นบ่งามนะอ๋อหมองนี้นะโพดโพอะไรท่านนี้ก็น้องบ่ค่อยได้เวลามาจอบมันพี่น้องจับตักแตนเหลืองมาตัดทาบจับตักแตนเลยเพราะว่าไปหากินมื้อนี้ก็พอได้ พอได้อยู่แต่พอดีโบเฮียงก็เฮ็ดเวียกต่อฮอดเทือนนะบ่ได้ถ่ายคลิปต่อเลยมาตัดภาพตอนกลางคืนเลยหาจับตักแตนครัวก่อน ได้ตัวแรกกันแมงไม้แมงยังก็เอาไปเลยฝนตกล้างเรียบร้อยกันเปื้อนคือเก่าหากระล้าง บางเช้านี่รถจักรกระล้างเรียบร้อยว่าสิเฮ็ดหลังคารถเฮ็ดกะลารถนี่ก็สร้างเขายังบ่ว่างว่าสิประกอบเพื่อสร้างเขาก็ยังบ่ว่างไปถ่ายบ่ได้หลายจักอย่างเลยคนงานจับตะแกรงเรืองเกี่ยว
ทั้งแมงเม่าอยู่พร้อมนี่ก็ได้ประมาณถ้วยหนึงราคา10,000เสาร์พอได้อยู่ได้กินครั้งแรกของปีเลยนี่อยากแห้งอะดิแต่บ่มีเวลาได้ไปจับถ้าก็ไปจับคืนนี้ฝนตกแบบตกตลอดเลยเนาะเปียกเบัดสงเสือนเพื่อได้โอเคอยู่พี่น้องนี่บ่ฮู้บ้านพี่น้องเอิ้นตะเป็นหยัง